불교의 나라이자 사원의 나라 태국. 도심 한복판 재단에서 향을 피우는 사람들에게 이런 불교의식은 일상입니다. 이런 태국을 향한 우리 교회의 복음 전파는 1978년 시작됐고 1996년 조영기 목사의 성회가 태국 기독교 부흥의 기폭제가 되었습니다. 또한 우리 교회의 아시아 성도 방한 성회를 통해 태국은 물론 아시아 전역으로 더욱더 부흥해 가고 있습니다. เพราะว่าประเทศไทยได้รับการฟื้นฟูครั้งสำคัญเมื่อดร.โชมาเมื่อหลายปีมาแล้ว 불교 국가 태국의 부흥을 위해 또다시 21년 만에 조영기 목사와 이용훈 목사가 태국을 방문했습니다. 이번 방문에 태국 경찰이 에스코트하는 등 국빈급 예우를 했고 가는 곳마다 태극기를 든 환영 인파가 물결을 이루었습니다. 성회에 앞서 태국의 실업인들이 주최한 만찬에 참석했고 순복음의 선교사들을 격려하는 시간도 가졌습니다. 또 우리 교회 관계자들과 성도들이 함께해 큰 힘이 됐습니다. 성회 장소인 태국 크리스천 센터. 태국 전역은 물론 인근 국가에서 많은 사람이 모였고 며칠간 숙식을 해결하며 기다릴 만큼 말씀에 대한 열망이 컸습니다. 드디어 조영기 목사와 이용훈 목사가 도착했고 길게 늘어선 사람들은 일제히 깃발을 흔들며 열렬히 환영했습니다. 기도해 주시오. 제가 처음에 천군만마라 도와주는 것을 얼마나 기쁜지 몰랐습니다. 다채로운 공연과 찬양으로 성회의 막이 화려하게 올랐고 세미나에서 이용훈 목사가 말씀을 전했습니다. 할렐루야. 할렐루야! 주님의 이름을 찬양합니다. ขอสรรเสริญพระนามของพระเจ้า 오늘은 특별히 믿음에 대해서 함께 말씀을 나누기로 합니다. ในวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับความเชื่อ 신앙생활에서 믿음처럼 중요한 것이 없습니다. เมื่อเรารับใช้พระเจ้าหรือเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเราเชื่อวางใจในพระเจ้านั่นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด 우리가 믿음으로 우리의 신앙이 출발하고 ความเชื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการดำเนินงานของคริสเตียนทุกคน 그 믿음의 출발은 예수님을 나의 구세주로 믿는 것입니다. การเริ่มต้นนั้นต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของส่วนตัวเรา 그리고 우리가 말씀을 믿고 실천함으로 믿음이 성장합니다. และหลังจากนั้นเราเชื่อวางใจในตามพระวจนะของพระเจ้าทำให้ชีวิตคริสเตียนของเราเติบโตขึ้น 우리의 신앙생활은 처음부터 끝까지 믿음의 생활입니다. ฉะนั้นตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงสุดท้ายคือชีวิตคริสเตียนเต็มไปด้วยความเชื่อนั่นเอง 오늘 말씀 특별히 믿음에 대해서 한 장 전체를 다루고 있는 히브리서 11장 1절로 6절의 말씀을 갖고 말씀합니다. เพราะฉะนั้นดีไม่ผลที่เราต้องศึกษาในพระธรรมฮีบรูบทที่11ทั้งบทนี้เกี่ยวข้องกับในความเชื่อนั่นเอง 저는 4대째 장로교 집안에서 태어났습니다. ข้าพเจ้าเกิดในครอบครัวที่ตระกูลของเราที่4ชั่วอายุที่มาจากPresbyterian 120여 년 전에 처음 그 선교사님들이 한국에 왔을 때 저희 할아버님의 아버님 증조부가 예수를 믿었습니다. ประมาณ120ปีที่แล้วที่มิชชันนารีที่มานำข่าวประเสริฐเข้าในประเทศเกาหลีคือคุณพ่อของคุณปู่ได้รับเชื่อ 우리 조상 때 굉장히 가문이 자식이 귀한 집안이었습니다. ในสมัยก่อนนั้นคือบรรพบุรุษของเราก็มีลูกน้อยมาก 그래서 우리 증조부가 8대 독자입니다. 8대. เพราะฉะนั้นในคือคุณพ่อของคุณปู่เนี่ยเป็นลูกชายคนเดียวในบ้าน 할아버님이 9대 독자입니다. แล้วคือคุณปู่ก็เป็นลูกชายคนเดียวในบ้านเช่นกัน 근데 할아버님이 9남매를 낳았습니다. แต่คุณปู่พอดีมีลูก9คน 그리고 9자녀들이 또 자녀를 많이 낳았습니다. แล้วก็9คนก็ได้ออกลูกเยอะแยะมากมายนะ 그래서 그 9자녀가 낳은 그 자녀들 합치면 한 130여 명이 됩니다. เพราะฉะนั้นคือลูกของคุณปู่ที่ทั้ง9ท่านก็จะมีลูกหลานทุกคนทั้งหมดประมาณ120คน 예수 믿고 복을 많이 받았습니다. ก็ได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างมากมาย 130여 명 중에 13명이 목사입니다. ประมาณญาติของเรา130คนก็ประมาณ13คนเป็นศาสนาจารย์ผู้รับใช้ของพระเจ้า
할렐루야 하나님께 기도드립니다. ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า 그래서 저희 가족들 보면 대부분 목사님 아니면 장로님입니다. ฉะนั้นมองในญาติของเราก็ศาสนาจารย์หรือไม่ก็เป็นผู้ปกครองรับใช้ในคริสตจักร 그런데 지금으로부터 53년 전에 순복음교회로 제가 교회를 옮기게 됐습니다. นับตั้งแต่วันนี้ย้อนกลับไปประมาณ 53 ปีที่แล้วข้าพเจ้าย้ายมาจาก Presbyterian แล้วก็เข้ามาใน Full Gospel Church 저희 할아버님께서 그 새벽 기도를 매일 참석을 하시는데 คุณปู่ของข้าพเจ้าได้มีโอกาสได้เข้าไปในอธิษฐานเช้าตรู่ทุกวัน 걸어서 한 5분 거리에 가까운 거리에 순복음교회에 있었습니다. คือเดินโดยการเดินใช้เวลาประมาณ 5 นาทีก็ถึงโบสถ์แล้ว 장로교인이었지만은 새벽 기도 때문에 가까운 교회를 나가게 됐습니다. ก็ถึงแม้จะเป็นตระกูลของมาจาก Presbyterian แต่อยากไปร่วมอธิษฐานเช้าตรู่ก็เลยเข้าไปในโบสถ์ 그때에 그 순복음교회를 담임하고 있는 분이 조영규 목사님이셨습니다. ในสมัยนั้นคือท่านศาสตราจารย์ดรโชยงเยเป็นศิษย์พิบาลของคริสตจักร Full Gospel Yoido Full Gospel Church 그때 조영규 목사님이 29살 때 총각으로 목회하고 있었어요. 총각 ในส 목사님이었습니다. มัยนั้นท่านดรโจอายุเพียงแค่ 29 ปียังโสดอยู่นะและรับใช้คริสตจักรอยู่ 그때부터 지금까지 제가 조영규 목사님 밑에서 자라고 은혜를 받았습니다. ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้ข้าพเจ้าได้รับการเรียนรู้จากดรโจอย่างใกล้ชิด 조영규 목사님부터 크게 두 가지를 배웠습니다. ข้าพเจ้าได้เรียนรู้เคล็ดลับสำคัญ2 ประการใหญ่ๆ จากชีวิตของอาจารย์โช 하나는 믿음의 역사, อันดับแรกก็คือการกระทำด้วยความเชื่อ 절대 긍정의 믿음. ทุกอย่างที่มองเห็นด้วยความเชื่อ 또 하나는 성령의 역사. และอีกด้านหนึ่งก็คือการกิจการงานของพระวิญญาณ 제가 순복음교회 오기 전에는 성령에 대해서 잘 듣지 못했습니다. ก่อนที่เข้ามาในคริสตจักรพระกิตติคุณสมบูรณ์ก็ยังไม่ได้ยินเรื่องราวของการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณ 그러나 순복음교회에서 제가 성령 체험하면서 성령의 중요성을 깨닫게 됐습니다. แต่ตั้งแต่ข้าพเจ้าอยู่ในคริสตจักร Full Gospel ก็ข้าพเจ้ามีโอกาสประสบการณ์กับพระวิญญาณ 오늘 특별히 믿음에 대해서 초점을 맞추고 말씀드리려고 합니다. ในวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะเน้นถึงเรื่องความเชื่อเป็นพิเศษ 하나님은 단 한 번도 믿음이 없는 사람하고 일하신 적이 없습니다. พระองค์ไม่เคยทำงานร่วมกับผู้ที่ไม่มีความเชื่อเลย 하나님은 믿음의 사람하고만 함께 일하십니다. พระองค์ทรงยินดีที่จะร่วมรับใช้กับผู้ที่มีความเชื่อ 성경은 믿음의 사람들에 대한 기록입니다. ในพระคัมภีร์บันทึกไว้เป็นคนของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความเชื่อทั้งนั้น 믿음으로 산 사람이 어떻게 복을 받았고 โดยความเชื่อได้อับราฮัมได้รับพระพรจากพระเจ้า 믿음으로 살지 못한 사람이 어떻게 심판받았는가를 기록하고 있습니다. แล้วก็ผู้ที่ไม่ได้ทำตามความเชื่อได้รับการลงโทษอย่างไรในพระคัมภีร์เขียนไว้อย่างชัดเจน 여러분 모두가 큰 믿음의 사람들이 되시기를 바랍니다. ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายในวันนี้ร่วมประชุมกันที่นี่ทุกคนขอให้เต็มไปด้วยความเชื่ออย่างหนักแน่น 큰 믿음의 사랑과 함께 하나님이 일하셔서 큰 역사를 이루시는 것입니다. เมื่อพระองค์ทรงทำงานร่วมกับผู้ที่มีความเชื่ออย่างใหญ่ยิ่งพระเจ้าทำการอัศจรรย์อย่างใหญ่ยิ่ง 우리는 할 수 없지만 ข้าพเจ้าทำไม่ได้ 우리 하나님께는 불가능한 일이 없습니다. แต่สำหรับพระเจ้าไม่มีสิ่งใดทำไม่ได้ 하나님은 전지전능하십니다. เพราะว่าพระองค์ทรงผู้สัมพันธ์อยู่ 하나님께서 믿음의 사람을 잡고 계십니다. และพระองค์ทรงสอหาผู้เชื่ออย่างหนักแน่นต่อพระเจ้า 믿음이란 무엇입니까? ความเชื่อคืออะไรกันแน่ 첫째로 주님 안에서 거룩한 꿈을 꾸는 것입니다. ประการที่หนึ่งความเชื่อคือมีความใฝ่ฝันในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา 히브리서 11장 1절은 믿음은 바라는 것들이 실상에 보이지 않는 것들의 증거라고 말씀합니다. ในพระธรรมฮีบรูบทที่1ข้อที่1กล่าวไว้อย่างนี้ว่าความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ 주님 안에서 거룩한 꿈을 꾸고 믿고 바라보고 나가는 것이 믿음이라는 것입니다. สิ่งที่หวังไว้ในองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นแหละคือความเชื่อ 그리고 그것이 이미 이루어진 것처럼 믿는 것이 믿음입니다. แล้วแน่ใจว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริง 아직 시작도 안 했지만은 ยังไม่ทันเริ่มเลย 내 마음에 믿음을 가졌으면 이미 이루어진 것입니다. แต่เมื่อใจของเรามีความเชื่อเราเชื่อว่ามันสำเร็จแล้ว
제가 미국에 공부하러 갔다가 교회를 목회하게 됐습니다. ข้าพเจ้ามีโอกาสเดินทางไปสหรัฐเพื่อที่จะศึกษาต่อ และข้าพเจ้ามีโอกาสรับใช้ในคริสตจักรเช่นกัน 그 교회는 조금 문제가 있는 교회였습니다. ในคริสตจักรนั้นค่อนข้างจะมีปัญหา 그 목사님이 교회에 문제가 있어서 더 이상 목회를 못하는 목회를 떠나셨던 교회입니다. ก็ศิษย์พิบาลที่คนเก่าก็จะไม่สามารถอยู่ต่อได้ เพราะฉะนั้นย้ายไปจากคริสตจักรนั้น 그래서 성도들이 다 흩어지고 แล้วสมาชิกหลายคนก็จะแยกย้ายไป 교회가 굉장히 어려움에 처하게 됐습니다. ก็อยู่ในช่วงเวลาที่ลำบากมาก 그때 저에게 요청이 왔습니다. 목사님 와서 이 교회를 맡아주세요. และมีคนทักถามให้ข้าพเจ้าได้รับใช้ในคริสตจักร 목자 이런 양처럼 저희들이 굉장히 힘들고 어려운 상황에 처했습니다. เขาเรียกร้องอยู่อย่างนี้ว่าพวกเราก็ไม่มีผู้เลี้ยง เพราะฉะนั้นขอเรียกร้องให้มาร่วมรับใช้ 그래서 제가 하나님께 기도했습니다. ข้าพเจ้าได้คุกเข่าต่ออธิษฐาน 제가 그 교회를 가야 합니까? และข้าพเจ้าถามกับพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์จะไปที่คริสตจักรนั้นไหม 그 교회를 가면 무엇을 해야 됩니까? และเมื่อข้าพเจ้าไปที่คริสตจักรนั้นเริ่มต้นอย่างไร 일주일간 간절히 기도할 때 응답이 왔습니다. ประมาณอาทิตย์หนึ่งที่อธิษฐานต่อพระเจ้าและพระเจ้าตอบคำอธิษฐาน 그 교회를 가라. 가서 두 가지를 해라. และพระเจ้าโดนใจข้าพเจ้าว่าเจ้าต้องไปสิแล้วไปที่นั่นทำสองอย่างเท่านั้น 가서 교회를 건축하라. ไปที่นั่นและสร้างคริสตจักร 또 하나는 가서 올바른 목자상을 세워서 성도들을 사랑으로 돌보라. และไปที่นั่นก็จะสร้างภาพลักษณ์ของผู้เลี้ยงที่ดี 이 두 가지 다 어려운 숙제였습니다. สองอย่างนั้นเป็นทำการบ้านอย่างหนักสำหรับข้าพเจ้า 왜냐하면 그 교회가 어려움이 있는 교회에서 성도들이 흩어졌기 때문에 교회 건축을 한다는 것은 참 쉬운 일이 아니었습니다. เนื่องจากว่าที่สมาชิกหลายคนที่แยกย้ายออกไป เพราะฉะนั้นในการก่อสร้างอาคารคริสตจักรใหม่นั้นเป็นเรื่องที่ลำบาก 그래서 제가 그 기도하고 그 교회 가서 처음 설교를 하게 됐습니다. ข้าพเจ้าได้อธิษฐานแล้วก็ได้ไปที่คริสตจักรนั้น แล้วก็วันแรกที่ได้เทศนา 제가 설교할 때 얘기했습니다. ข้าพเจ้าพร้อมกับเทศนาอยู่อย่างนี้ว่า 일주일 동안 기도하는 가운데 성령께서 마음에 응답을 주셨습니다. ข้าพเจ้ามีภาระใจด้วยการอธิษฐานและพระวิญญาณทรงบอกกับข้าพเจ้า 하나님께서 교회를 건축하라고 말씀하십니다. พระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่าต้องสร้างอาคารใหม่นะ 그때 한 50여 명이 있었습니다. คือสมาชิกเหลืออยู่ประมาณ50กว่าคน 어떤 사람은 아멘하는 사람도 있었고 어떤 사람은 그게 가능할까 갸우뚱하는 사람도 있었습니다. คนบางคนก็ร้องตอบสนองอาเมนแล้วแต่คนส่วนใหญ่ก็คือก็เหมือนใส่หัวอยู่อย่างนี้ว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ป่ะ 예배가 끝났습니다. แล้วหลังจากนมัสการเสร็จสิ้นแล้ว 근데 그 교회 창립 멤버인 한 나이 많은 분이 저를 불렀습니다. แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งคริสตจักรท่านหนึ่งเป็นผู้ปกครอง ท่านก็จะเรียกข้าพเจ้าไปคุย 나랑 얘기 좀 합시다. แล้วก็ขอคุยหน่อย 그래서 제가 그 옆에 있는 조그만 방으로 들어갔는데 แล้วข้าพเจ้ากับเขาก็ได้เข้าไปในห้องเล็กๆห้องหนึ่ง 목사님이 젊으셔서 그런 꿈을 가진 건 좋지만 เขาก็บอกอยู่อย่างนี้ว่าอาจารย์ยังดุมอยู่นะและอาจารย์ก็มีความหวังดีก็ดี 그런 불가능한 얘기를 하지도 마십시오. แต่อย่าบอกว่าสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคริสตจักรของเรานั้น 성도들이 그런 얘기를 들으면 부담이 돼서 교회를 다 떠납니다. ถ้าพี่น้องสมาชิกของเราเหลือแค่50 คน แต่ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้มันหนักใจก็เลยมันยิ่งหายไปเลย 지금 교회가 이렇게 힘든데 또 교회를 건축한다 그러면 누가 남아 있겠습니까? ฉะนั้นคริสตจักรยังลำบากอยู่ แล้วก็คริสตจักรยังก่อสร้างอีกโอ้โหไม่มีเหลือเลย 다시는 교회 건축에 대해 얘기 꺼내지 마십시오. อย่างนั้นอาจารย์ห้ามเลยนะ อย่าพูดเลย 그때 제가 속으로 하나님께 감사했습니다. ในเวลานั้นข้าพเจ้าในใจก็ขอบคุณพระเจ้า 왜냐하면 저는 부정적인 얘기를 거꾸로 듣는 습관이 있습니다. เพราะว่าข้าพเจ้ามีนิสัยอย่างหนึ่งก็คือว่ามีคนบอกอย่างหนึ่งก็ฟังตรงข้ามกันเลย 교회를 빨리 지으라고 재촉하시니 감사합니다. เขาได้ยินเขาบอกว่าอย่าเลย แต่ได้มาว่ารีบสั่งเลยรีบสั่งเลย ก็เลยขอบคุณพระเจ้าเลย 그래서 일주일간 또 계속 기도했습니다. เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าก็อธิษฐานต่ออีก1 สัปดาห์ 하나님 어떠한 교회를 지어야 됩니까? โอ้พระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าจะสร้างอาคารคริสตจักรอย่างไรดี 1,000명을 수용할 수 있는 교회를 지어라. แล้ว 1,000명. พระองค์ทรงดลใจข้าพเจ้าว่า สร้างอาคารใหญ่บรรจุได้ที่นั่ง 1,000 ที่นั่ง 지금 성도가 50몇 명인데 ก็สมาชิกแค่เลือกหา50 คนเอง 그리고 지금 미국 교회를 오후에 빌려 쓰고 있어요. 잠깐 방을 빌려서. แล้วคริสตจักรนี้ไม่มีอาคารต้องเช่าอาคารของคริสตจักรของอเมริกันนะ 그
그런데 1,000명이 수천 명을 수용할 수 있는 교회를 지어라. 이것은 거의 불가능한 일입니다. ก็ไม่มีอาคารของตัวเอง แล้วก็เหลือสมาชิก50 คน แล้วก็สร้างอาคารใหม่ 1,000 ที่นั่งเป็นไปได้หรอ 그러나 하나님께서 그렇게 말씀하셨기 때문에 다음 주일에 가서 믿음으로 선포했습니다. แต่พระเจ้าดลใจ เพราะฉะนั้นอาทิตย์ต่อมาข้าพเจ้าไปยืนยันอยู่อย่างนี้ว่าเราจะสร้าง 일주일 동안 간절히 기도해 하나님께서 1,000명을 수용할 수 있는 교회를 지으라고 말씀하셨습니다. ไม่ใช่สร้างอาคารเล็กๆ แต่สร้างอาคารบรรจุได้ 1,000 ที่นั่ง 할렐루야. ฮาเลลูยา 그러니까 그날 예배 후에 그분이 또 나를 또 불렀습니다. ฉะนั้นหลังจากนมัสการเสร็จสิ้นแล้วคนเดิมนั่นแหละเรียกข้าพเจ้าโดยด่วน 나랑 좀 얘기 좀 합시다. มาสิ 그러더니 목사님이 일주일 동안 기도하고 말씀하셨으니까 자기가 할 말이 없습니다. อาจารย์ได้อธิษฐานต่ออีก1 สัปดาห์ แล้วก็ประกาศเช่นนี้ข้าพเจ้าไม่มีที่จะอ้าง 그러나 제가 한 가지 부탁드릴 말씀이 있습니다. แต่ขอเรียกร้องสักอย่างหนึ่ง 앞으로 설교할 때 11조 설교는 절대 하지 마십시오. ช่วงเวลาที่เทศนาอย่าเทศนาเรื่องเกี่ยวกับ10 รถ 왜냐하면 11조 설교를 하면 성들이 부담이 돼서 교회 세신자들이 안 옵니다. ถ้าเกิดเทศนาเรื่องการถวายเนี่ยคือผู้เชื่อก็หลายคนก็ไม่ค่อยชอบ 그 하나님께 또 감사드렸습니다. แล้วข้าพเจ้ารู้สึกขอบคุณพระเจ้าได้ยินเสียงของพระเจ้าจากคนนั้นเลย 11조 설교하라고 가르쳐 주시니 감사합니다. พระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่าต้องเทศเรื่อง10 รถให้แน่นอน 그래서 일주일 동안 기도를 많이 하고 และอาทิตย์หนึ่งต้องอธิษฐานเยอะๆเลย 11조를 통해서 복받은 사람에 대한 간증을 하고 แล้วก็คนใดคนหนึ่งที่ได้สัตย์ซื่อในการถวายและได้รับพระพรอย่างไรก็จะแนะนำตรง 다음 นั้น 주일 날 설교를 담대히 선포했습니다. แล้วก็ในประกาศอย่างชัดเจน 다시는 그분이 저를 찾아오지 않았습니다. แล้วก็คนเดิมคนนั้นไม่มาคุยกับข้าพเจ้าอีกต่อไปเลย 그 1,000명이 들어오는 교회를 지은다고 선포했을 때 이미 그 믿음 속에서 교회는 지어진 것입니다. คือคนเราจะสร้างอาคารคริสตจักรจุได้ 1,000 ที่นั่งนั่นประกาศด้วยความหวังใจในความเชื่อในชีวิตของข้าพเจ้า 이미 믿음을 가졌을 때 교회가 지어진 것입니다. ถ้าหากว่าเรามีความเชื่ออาคารคริสตจักรนั้นสร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว 가진 것은 아무것도 없지만 เราไม่มีสิ่งใดที่อยู่ในมือ 이미 마음속에 교회가 지어진 것입니다. แต่ในหัวใจของเราสร้างอาคารคริสตจักรอย่างเรียบร้อยด้วยความเชื่อ 그것이 믿음입니다. นั่นแหละคือความเชื่อ 여러분이 자녀를 위해서 기도할 때 자녀가 이미 주님께서 잘된 모습을 바라보고 믿고 기도하면 그렇게 되는 것입니다. เมื่อพี่น้องทั้งหลายได้อธิษฐานเผื่อลูกหลานของเรา เราต้องหวังไว้ในสิ่งที่ดีที่ได้รับพระพรจากพระเจ้า แล้วด้วยความเชื่ออวยพรลูกหลานของเราเถิด 교회를 부흥을 위해서 마음에 꿈을 꾸고 교회가 부흥한 것을 믿고 기도하면 교회가 이미 부흥된 것입니다. เมื่อเรามีการจินตนาการเพื่อที่จะหวังในการพระพรได้รับฟื้นฟูในคริสตจักรเมื่อเราอธิษฐานเช่นนี้ฟื้นฟูมาแล้ว 하나님의 주신 꿈은 반드시 이루어집니다. คือความหวังใจพระองค์ทรงประทานให้นั้น แน่นอนที่จะสำเร็จด้วยความเชื่อ 우리의 때가 아니라 하나님의 때에 반드시 이루어집니다. ไม่ใช่เป็นเวลาของเราแต่เป็นวาระของพระเจ้า พระเจ้าทรงสำเร็จ 구약 창세기를 보면 요셉이 17살 때 꿈을 꿨습니다. ในพระธรรมปฐมกาลโยเซฟก็จะเป็นอายุเพียงน้อย แต่เขามีความหวังใจในพระเจ้า 똑같은 꿈의 내용을 2번 꿨습니다. คือความฝันที่แบบเดียวกัน2 รอบ 장차 높은 사람이 되어서 모든 사람이 자기 앞에 형제들이 와서 절한다는 꿈입니다. ตัวเขาเองพระเจ้าจะยกชูให้สูงขึ้น แล้วก็ทุกคนมากราบไหว้กับเขา 꿈이 너무나 분명했기 때문에 요셉이 담대하게 형들에게 말했습니다. ความฝันนั้นมันชัดเจน เพราะฉะนั้นโยเซฟไม่กลัวแล้วก็บอกกับพี่ๆทั้งหลาย 형들은 그 꿈을 믿지 않았습니다. ก็พี่ชายก็ไม่เชื่อความฝันของโยเซฟ 오히려 그 꿈 때문에 형들은 동생을 핍박하고 힘들게 했습니다. เนื่องจากความฝันของโยเซฟเนี่ยพี่ๆก็จะข่มเหงแล้วก็สร้างความลำบากกับโยเซ 그리고 ฟอีก 요셉을 애굽의 노예로 팔아버렸습니다. แล้วก็เอาโยเซฟมันขายเป็นทาสของอียิปต์ 여러분 모두가 안대로 13년 동안 요셉은 말할 수 없는 고생을 했습니다. เพราะฉะนั้นเป็นเวลา13 ปีตลอดการที่อยู่ในความทุกข์ยากลำบากสำหรับโยเซฟ 노예로 그가 팔려가서 고생을 했고 เป็นทาส 억울하게 누명을 쓰고 감옥에 또 죄수로 들어갔습니다. แล้วก็อยู่ในขังคุก 그
그러나 하나님이 13년 동안 훈련시키신 다음 요셉이 30살이 되었을 때 그 꿈이 이루어지게 만들어 주셨습니다. แต่เมื่อพระองค์ทรงได้สั่งสอนเขาตลอด 13 ปีอยู่ในความทุกข์ยากลำบากและถึงอายุ 30 ปี พระเจ้ายกชูของเขาขึ้นมา 주님의 주신 꿈은 반드시 이루어집니다. ความฝันที่พระเจ้าทรงประทานให้นั้นสำเร็จด้วยความเชื่อ 주님 안에서 거룩한 꿈을 꾸시기 바랍니다. ขอให้พี่น้องทั้งหลายทุกคนมีความฝันในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด 말씀을 묵상하면서 거룩한 꿈을 꾸시기 바랍니다. เมื่อเราพิจารณาถึงพระวจนะของพระเจ้า เราจินตนาการถึงความหวังใจในพระเจ้า 꿈을 꾸고 이미 이루어진 것처럼 믿으시기 바랍니다. เมื่อเรามีความหวังในหัวใจของเรา เราเชื่อได้ว่านั่นสำเร็จแล้ว 믿고 믿음으로 고백하시기 바랍니다. เมื่อเราเชื่อแล้วเราบอก 이어진 신유기도 시간. 주의 이름으로 병고침을 선포하자 눈물을 흘리며 치료의 하나님을 만났습니다. ได้ ได้อธิษฐานอาจารย์บอกว่าให้วางมือตรงที่ปวดก็หายปวด 이영훈 목사의 인도에 따라 주여 3창을 외친 통성기도는 태국 성도들의 영혼에 큰 울림을 주었습니다. พละใจกับคริสตจักรมากขึ้น เพราะดูแลการอธิษฐานอยู่ที่โบสถ์อยู่ด้วยรู้สึกว่า He is my spiritual mentor and spiritual father. All stand up and welcome him. With we can. Hallelujah. Now my disciple, Dr. Lee, is in charge of church. He seems to be doing better than I have done. Stand up. God wants you to have visions and dreams in your heart, and with the visions and dreams together, pray to God to receive answer. If you have a visions and dreams of larger church here in Bangkok, God will listen your prayer because He sees visions and dreams in your heart. 결신의 시간에는 마음의 문을 열고 일어나 주님을 영접했고 예수의 이름으로 병마를 내쫓는 신유기도에 성도들은 깨끗이 치료받는 기적을 믿음으로 받아들였습니다. ซ้ายเลี้ยวขวาได้ไม่มีอาการเจ็บเลยนะครับก็ หัวเข่าเนี่ยไม่ปวดไม่เจ็บเลยค่ะออกหายใจ ก็ปวดน้อยหน่อย แล้วเป็นไทรอยด์อย่าง แล้วก็การรักษารู้สึกค่ะตอนนี้ค่ะ วันนี้ไม่เป็นแล้วนะครับแล้วก็มั่นใจว่าจะไม่เป็นอีกแล้วขอบคุณพระเจ้าค่ะ 통증으로 움직이기 어려웠던 다리가 말끔히 낫게 되고 무릎이 아파 걷기도 힘든 사람이 뛰게 되는 놀라운 치료의 기적이 일어났습니다. ขยายออกไปได้ผลรับผลมากมาย 30 เท่า 60 เท่า และ 100 เท่า ก็ขอพระเจ้าอวยพรครับ 조용기 목사와 이영훈 목사가 함께한 이번 태국을 위한 축복과 기적의 발걸음은 불교나라 태국에 순복음의 깃발을 휘날리며 성령의 바람을 일으켰습니다. 이 결과는 우리 교회 성도 여러분의 뜨거운 기도가 있기에 가능했습니다. 앞으로 태국은 물론 아시아 전역으로 복음의 물결이 퍼져나가도록 온기한 아시아 선교 시대를 열어갈 것입니다.